วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดจะพามาส่องประวัติและผลงานน่าดูของโจอี้หรานหนุ่มหล่อเจ้าของรักยิ้มพิมพ์ใจซึ่งโด่งดังจากบทบาทหนุ่มนักเรียนวัยใสที่ภายนอกดูเย็นชาแต่ว่าภายในแสนอบอุ่นและอ่อนโยนซึ่งนั่นก็ทำให้เขามีผลงานซีรีส์แนวนี้เข้าแบบรัวๆและด้วยความสามารถที่ไม่ธรรมดานี้เขาก็เริ่มได้รับความสนใจให้รับบทนำจากซีรีส์แนวย้อนยุคอีกหลายเรื่องก็ได้ฉีกกฎหนุ่มหล่อวัยใสสมัยม.ปลายมาเข้าสู่โหมดเข่งขรึมแก้แค้นชิงไหวชิงพริบซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าความสามารถของหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับประวัติของโจอี้หรานนะคะเขาเกิดเมื่อวันที่22พฤศจิกายนในปี2000ปัจจุบันมีอายุ24ปีโดยเขาได้เข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี2017แต่ต่อมาก็ได้ถอนตัวออกจากวงและเริ่มต้นเส้นทางอาชีพศิลปินเดี่ยวและในปี2018เขาก็ได้เริ่มเข้าสู่เส้นทางการแสดงกระทั่งปี2023ซึ่งถือว่าเป็นปีทองของเขาที่ทำให้คนตกหลุมรักในการแสดงของหนุ่มคนนี้จากซีรีส์เรื่องรักนำทางไปหาเธอกับลูกหนุ่มหล่อนักเรียนม.ปลายผู้มาพร้อมกับรักยิ้มพิมพ์ใจที่ตกคนดูได้แบบไม่อาจละสายตาทำให้มียอดผู้ติดตามหนุ่มคนนี้พุ่งเป็นหลักล้านภายในระยะเวลาเดือนเดียวส่งผลให้เขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงดาวรุ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปีนั้นคลิปนี้แอดก็เลยจะรวบรวมผลงานที่น่าดูของหนุ่มคนนี้มาฝากทุกคนกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะซึ่งก็เป็นผลงานที่ออนแอร์ล่าสุดของหนุ่มคนนี้นั่นก็คือเรื่องโดยแสงแห่งรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด23ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV และวิวเรื่องนี้มาประกบคู่กับจางจิ้งอีเล่าเรื่องราวของหญิงสาวผู้เต็มไปด้วยบาดแผลในใจที่พยายามสืบหาความจริงเกี่ยวกับการจากไปของพี่สาวและได้พบกับเขาชายหนุ่มที่อดีตเหมือนมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่สาวของเธอทั้งสองจึงร่วมมือกันเผชิญหน้าเพื่อค้นหาความจริงพร้อมกับค่อยๆเยียวยาแผลในอดีตของกันและกันเรื่องนี้โจอี้หรานมารับบทเป็นเฉิงอี้ชายหนุ่มที่เหมือนมีอดีตบางอย่างเกี่ยวข้องกับพี่สาวของนางเอกแต่เมื่อได้ใกล้ชิดกับเธอความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอมันกลับทำให้ความคิดของเขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงโดยไม่สนอันตรายใดๆทั้งนั้นพร้อมกับซัพพอร์ตนางเอกเต็มที่ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาตำนานจอมยุทธพูดถังซาน2ตอนศึกเพลิงวิญญาณเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้โจอี้หรานมาประกบคู่กับจางอีซีเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีย้อนยุคผจญภัยที่เขามาในบทบาทของถังซานวิญญาณหยุดย่าเงินครามและขอนห้าวเทียนอยู่ในสายควบคุมและโจมตีหนักซึ่งก็มาในลุคต่อสู้ดุดันไม่ว่าจะเป็นสายตาท่าทางชนิดที่แบบปล่อยพลังแบบไม่ยั้งเรื่องนี้ฉาก CG คือดีมากค่ะทุกคนเรื่องต่อมารักนำทางไปหาเธอเป็นซีรีส์ฮิวใจที่ทำให้ทุกคนรู้จักและตกหลุมรักในคาแรคเตอร์ของหนุ่มคนนี้ที่ได้ประกบคู่กับสาวสวยสุดน่ารักอย่างจางเหมียวอีเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Youku True ID และ Netflix นะคะเรื่องนี้เขามารับบทเป็นจางลู่ร่างเด็กหนุ่มเรียนดีโลกส่วนตัวสูงสุดเย็นชาเขาแอบชอบนางเอกแต่เก็บทรงไว้ส่วนนางเอกผู้น่ารักสดใสสายรุกที่ตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบก็พยายามเตาะเขาพอก็เก็บทรงเก่งเกินตอนอยู่ต่อหน้าแต่ว่าแอบหึงไม่รู้ตัวเรื่องนี้เป็นความรักวัยเรียนที่อบอุ่นและฟินมากค่ะทุกคนพระเอกของเรามาในลุคพูดน้อยแต่สายตาท่าทางและการกระทำคือฟินใครที่ชอบแนวนี้ห้ามพลาดเลยนะเรื่องต่อมาเธอคือฝันหวานละมุนเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องนี้โจอี้หรานมาประกบคู่กับจวงตาเฟยซึ่งเขาก็มาในบทบาทของเซินเจี้ยนหนุ่มหล่อที่ต่อสู้เก่งลุกลุยๆกวนๆที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแก๊งหัวโจกของโรงเรียนที่ดูเหมือนไม่เอาไหนและใช้ชีวิตไปวันๆแต่เขากับเรียนดีติดท็อป 10ของโรงเรียนไม่พอด้านกีฬาก็เก่งมากๆถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะดูเย็นชาแต่ว่าภายในจิตใจดีและอบอุ่นสุดทั้งยังต้องพ่ายแพ้ให้กับเธอนักเรียนสาวสวยที่มีนิสัยกล้าหาญและไม่ยอมให้ใครมารังแกเธอง่ายๆซึ่งย้ายเข้ามาใหม่และได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกับเขาเรื่องราวต่อจากนี้ของเขาและเธอจะฟินขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาขุนนางหญิงยอดเสน่หาเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้เฟิงเซาเฟิงมาประกบคู่กับจิงเถียนส่วนโจอี้หรานมาในบทบาทสมทบพระรองของเรื่องผู้ชายคนโตของฮองเต้ผู้หมายปองตำแหน่งรัชทายาทที่ถึงแม้จะมีนิสัยดื้อรั้นมุทะลุดุดันแต่ก็มีความมุ่งมั่นที่อยากพัฒนาตนเองเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้สงบซึ่งก็ตกหลุมรักนางเอกที่ถึงแม้ต้องพ่ายแพ้ให้กับเสด็จอาซึ่งก็คือพระเอกและคาแรคเตอร์ที่เคร่งขรึมดุดันและมุ่งมั่นของเขากับได้ใจคนดูไปไม่น้อยเรื่องต่อมารักนี้หวานนักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องนี้โจอี้หรานมาประกบคู่กับชายจัวอีที่ได้เล่าเรื่องราวความรักต่างวัยสุดฟินของน้องชายข้างบ้านที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กซึ่งเขาแอบหลงรักสาวรุ่นพี่ดีกรีนักศึกษาปริญญาโทสาวสวยเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่โจอี้หรานได้เป็นพระเอกเต็มตัวนะคะ
ซึ่งเขาก็มาในลุคนักศึกษาคณะศิลปะที่มีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปอีกทั้งยังเป็นนักแข่งรถมืออาชีพสุดเท่แต่กลับมีโรคประจำตัวคือแพ้กลูโคสที่ถึงแม้จะทานของหวานไม่ได้แต่ความคลั่งรักเอื่อยครับของบักหลาคนนี้ก็ไม่มีแผ่วเลยจริงๆเรื่องต่อมาฝากหน่อยนะคะรุ่นพี่เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24 ตอนรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้เซี่ยจือกวงและไตลูหวามารับบทนำที่บอกเล่าเรื่องราวความน่ารักสดใสและมิตรภาพในโรงเรียนเป็นซีรีส์ที่ดูสบายๆเพลินๆเรื่องนี้โจอีหรานมาในบทบาทสมทบนะคะซึ่งเขาก็มารับบทเป็นเย่จิงซีไอดอลหนุ่มหล่อเทบาดใจที่ทำให้สาวๆกรี๊ดไม่ไหวเพื่อนสนิทวัยเด็กของนางเอกกระซิบบอกนิดนึงว่าเรื่องนี้รวมหนุ่มหล่อไว้เยอะอยู่นะแต่ละคนมาในลุคนักเรียนหนุ่มที่ดูละมุนมากเรื่องต่อมารักยิ้มของเธอเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด31 ตอนสามารถรับชมได้ทางiQIYIและวิวนะคะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกอีสปอร์ตที่เอาใจสายเกมเมอร์ซึ่งก็มีฉากแสงสีเสียงและอุปกรณ์จัดหนักจัดเต็มที่ได้สุยข่ายและเฉิงเซียวมารับบทนำนั่นเองค่ะเรื่องนี้โจอีหรานมาในบทบาทสมทบในบทของไอเจียผู้เล่นทีม YQCB หนุ่มหล่อแสนดีแฟนของเฉิงจินหยางที่ถึงแม้จะมีบุคลิกดุดันในการเล่นเกมแต่พอคลั่งรักขึ้นมาก็ฟินไม่ไหวเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่รวมหนุ่มหล่องานดีไว้เยอะมากๆไปดูกันค่ะทุกคนนอกจากนี้ยังมีในส่วนของซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำและรอออนแอร์อยู่อีกหลายเรื่องคลิปนี้แอดก็ได้นำซีรีส์แนวย้อนยุค2 เรื่องมาปักหมุดให้ทุกคนรอรับชมกันค่ะซึ่งเรื่องแรกก็คือ Generation to Generation เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40 ตอนสามารถรอรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้โจอีหรานมาประกบคู่กับเป่าซังเอินซึ่งเคมีคู่นี้ก็ฟินมากๆเรื่องนี้โจอีหรานมารับบทเป็นมู่ชิงเหยียนและจิ้งหนิงเด็กหนุ่มที่มีอดีตแสนโหดร้ายซึ่งตระกูลของเขาถูกฆ่าล้างทั้งตระกูลเขารอดชีวิตและเติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูของสำนักซิงหนิงจงและได้พบกับนางเอกที่ถูกพาเข้ามาเป็นศิษย์ร่วมสำนักแต่ต่อมาทั้งคู่กลับได้รู้ความลับที่เป็นด้านมืดของสำนักแห่งนี้ซึ่งมีความเกี่ยวโยงกับอดีตของพระเอกเรื่องนี้โจอีหรานมาในลุคหนุ่มหล่อต่อสู้เก่งเข่งขรึมผู้เก็บซ่อนบาดแผลในใจเอาไว้เพื่อรอวันทวงคืนและอีกหนึ่งเรื่องก็คือเชียวชูที่เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเรื่องนี้โจอีหรานมาประกบคู่กับเฉินตู้หลิงซึ่งก็เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคเกมการเมืองที่แย่งชิงอำนาจในราชสำนักเรื่องนี้เขามารับบทเป็นเสียเยียนหลายผู้ชายนอกสมรสของตระกูลเซี่ยที่มาในลุคหนุ่มหล่อฉลาดดุดันที่จะมาหยุดยั้งความทะเยอทะยานและแผนการของผู้ที่หวังในอำนาจรวมถึงช่วยคนในแคว้นให้รอดพ้นจากสงครามและอยู่อย่างสงบสุขปลอดภัยเรื่องนี้คอสตูมของนักแสดงจัดหนักจัดเต็มมากค่ะสวยหล่อทุกลุคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติและผลงานซีรีส์น่าดูของหนุ่มโจอีหรานที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย